สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกลับมาอีกครั้งกับคลิกหลังกล่องวิดีโอรีวิวผลิตภัณฑ์สกินแคร์จากมุมมองส่วนผสมวันนี้เนี่ยเรากลับมากับซีรีส์รีวิวสินค้ายอดฮิตจากบ้าน TikTok นะครับซึ่งบอกตรงๆว่าวันนี้เนี่ยมีสินค้าที่ทำให้อิงเหนื่อยแล้วก็หนักใจอยู่หลายตัวเลยบางตัวเนี่ยอิงรู้สึกว่าไม่ได้แค่ไม่เหมาะกับผิวนะแต่ว่าอาจจะเป็นภัยต่อสังคมเลยแม่ค้า TikTok ไม่เคยทำให้ผิดหวังอยู่แล้วและไม่เคยคิดจะปล่อยให้อิงเกษียณได้ง่ายๆเพราะฉะนั้นไม่ต้องเสียเวลาเกริ่นให้เยอะนะครับวันนี้เนี่ยเรารีบไปดูกันเลยดีกว่ามาเริ่มจากตัวนี้กันเลยนะครับกันแดดแกลลอน So Skin Future X Lab Ultra Hybrid Sunscreen SPF 50 PA+3 ราคา255 บาทสำหรับ1ลิตรฮะตัวนี้เนี่ยกำลังดังมากๆบน TikTok นะครับขายไปประมาณ 90,000 ชิ้นแล้วI'm getting too old for this อย่างแรกเลยนะครับหน้าร้านเนี่ยเขาบอกว่าขาย1ลิตร 1,000 ml value size เพิ่มปริมาณสุดคุ้มราคาจาก 1,999 ลดเหลือแค่255 บาทเท่านั้นคุ้มมากเลยจริงๆนะครับแต่ว่านอกจากจะลดราคาแล้วเนี่ยยังลดปริมาณด้วยเพราะนี่สั่งมาเนี่ยได้แค่500 ml นะครับโปรนี้เขาลดทั้งราคาลดทั้งปริมาณนะครับเลิศธงแดงที่2แบรนด์จีนแบรนด์นี้ Skin Future แบรนด์ที่คุณไปก๊อปเขามาทั้งดีไซน์ทั้งชื่อแทบจะ 100% Skin Future เป็นแบรนด์จีนที่อิงเพิ่งไปเจอตอนไปกวางโจวเมื่ออาทิตย์ก่อนเลยชื่อ Skin Future แบรนด์ของคุณก็เปลี่ยนเป็น So Skin Future สินค้าของเขาชู 377 แบรนด์ของคุณก็เปลี่ยนเป็น 477 แล้วจะบอกว่าเหตุผลที่แบรนด์จีนเขาใช้เลข 377 เพราะว่าเขามาจากสาร Sime White 377 จากบริษัท Sime Rise เป็นสารราคาแพงที่มีงานวิจัยสนับสนุนอยู่เยอะมากเลยนะครับเรื่องการเพิ่มความกระจ่างใส 477 ของคุณมาจากไหนหมายเลข call center หรือว่าหมอดูให้เลขมาเหรอแล้วกันแดดนี้เนี่ยถ้าดูจาก ingredient list นะครับเขาบอกว่าเขาใช้แต่ฟิลเตอร์กันแสง UV ตัวดีๆตัวรุ่นใหม่ทั้งนั้นเลยแต่ราคาแค่255 บาทมาดูกันว่าจากมุมมองผู้ผลิตเนี่ยเราสามารถทำได้จริงๆไหมขอเบิกเครื่องคณิตครับต้นทุนสารกันแดดแต่ละตัวต่อโลหรือว่าต่อลิตรเนี่ยราคาเท่าไหร่อันนี้ใช้ข้อมูลจากบริษัทนำเข้าสารกันแดดในไทยนะครับเพราะฉะนั้นราคาเคมีเนี่ยไม่ห่างจากนี้แน่นอนต่อไปเนี่ยต้องมาคูณกับเปอร์เซ็นต์ฟิลเตอร์แต่ละตัวที่ควรใช้นะครับถ้าอยากจะได้ค่า SPF 50 PA+3 ตามที่แบรนด์เคลมอันนี้ข้อมูลมาจากโมเดล AI แล้วก็แพลตฟอร์มบริษัทขายสารที่ใช้คำนวณปริมาณฟิลเตอร์แบบแม่นยำนะครับคูณออกมาเนี่ยเราก็จะได้ราคาต้นทุนฟิลเตอร์ทั้งหมดเดี๋ยวอิงจะเลือกเปอร์เซ็นต์เฉลี่ยดูละกันเมื่อคูณออกมาเนี่ยเราก็จะได้ราคาต้นทุนฟิลเตอร์โดยเฉลี่ยทั้งหมดเลยนะครับแค่ฟิลเตอร์ตัวแรก Uveal A+ ก็ราคา200 กว่าบาทแล้วนะครับบวกกันหมดเนี่ยได้900 กว่าบาทนี่ยังไม่รวมค่าสารกันบูดค่าสารทำละลายสารทำเนื้อ active ingredients อื่นๆซึ่งอิงดูจาก ingredient list แล้วเนี่ยขอคำนวณกลมๆแล้วกันนะครับถ้าใช้เคมีแบบบ้านๆเลยเนี่ยอย่างน้อยๆก็ต้องมี200 บาทบรรจุภัณฑ์อันนี้ต้องมีอย่างน้อย30 บาทค่าแรงค่าบรรจุ10 บาทนี่ยังไม่รวมค่ามาร์เก็ตติ้งจ้างอินฟลูจ่ายเงินเดือนพนักงานบริษัทออกมาเนี่ย 1,172 บาทแล้วนะครับเอาอะไรมาขาย250 บาทอย่าถามเลยว่ากันแดดได้ถึง SPF 50 PA+3 ไหมถามใหม่ว่าในนี้มีกันแดดอยู่บ้างไหมดีกว่าเพราะอิงเอาไฟฉาย UV ส่องเนี่ยแทบจะไม่พบกันแดดเลยนะครับมีจางมากๆแต่เพื่อให้มั่นใจขึ้นไปอีกเนี่ยอิงก็ส่งทดสอบใน lab เหมือนกันเพื่อความยุติธรรมเนี่ยไม่ได้ทดสอบใน lab ตัวเองนะครับส่งไปทดสอบ lab นอกเลยผล in vitro มาตรฐาน ISO นะครับไม่พบ SPF เลยนะครับไม่พบ PA เลยเห็นแบบนี้แล้วบอกตรงๆว่าท้อมากครับหดหู่ใช้คำนี้เลยดีกว่าตัวต่อไปนะครับเป็น2ตัวที่ไวรัลมากๆเหมือนกันเพื่อนๆทุกคนอยากให้รีวิวกันเยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็เขาเนี่ยเป็นดูปของกันและกันด้วยเพราะฉะนั้นก็ขอรีวิวไปพร้อมๆกันเลยละกันตัว Original Mugwort B3 Clay Stick Mask ราคา199 บาทสำหรับ40 กรัมกับ Skintific Mugwort Acne Clay Stick ราคา259 บาทสำหรับ40 กรัมนะครับช่วงนี้เนี่ยเห็นผลิตภัณฑ์จากแบรนด์น้องใหม่ๆที่ผลิตในจีนอย่างเช่น Skintific กับ The Original นะครับตีตลาดไทยค่อนข้างเยอะแล้วก็ขายราคาถูกมากๆเท่าที่สังเกตเนี่ยเขาจะเน้นแพคเกจิ้งแล้วก็แบรนดิ้งที่ดูดีแต่ส่วนผสมจะเป็นยังไงมาดูกัน2ตัวนี้เนี่ยอิงเห็นอินฟลูเอนเซอร์รีวิวบน TikTok ค่อนข้างเยอะเลยนะครับแล้วก็เคลมแรงมากหลายคนบอกว่าเป็นสติ๊กพิเศษที่ช่วยรักษาสิวหายเกลี้ยงหายเร็วก็เลยมีไฮป์นะครับว่าสิ่งแปลกใหม่อันนี้มันคืออะไรแล้วมันทำได้จริงไหมอิงเองก็สงสัยเหมือนกันนะครับพอมาดูส่วนผสมเนี่ยก็เข้าใจแล้วว่าอ๋อมันก็คือเคลมาสแบบปกติเลยแค่เขาเอามาบรรจุใหม่ในรูปแบบสติ๊กนะครับสมัยอิงเด็กๆเนี่ยตัวที่ฮิตมากๆเลยก็คือตัว Innisfree สมัยพ่อแม่เราเด็กเนี่ยก็คงจะเป็นตัว Aztec Clay นะครับสมัยอากงอาม่าเด็กเนี่ยก็คงจะเป็นแร่จากดินไปเลยนะครับคอนเซปต์ของการใช้ดินเนี่ยช่วยดูดซับความมันส่วนเกินออกจากผิวชั่วคราวเนี่ยเป็นอะไรที่ไม่ได้แปลกใหม่มีมานานมากๆแล้วนะครับของ Original เนี่ยเขาใช้ดินตัว Kaolin นะครับเป็นตัวที่เบสิกมากๆส่วนของ Skintific เนี่ยเขาจะใช้ดินอีกตัวหนึ่งนะครับชื่อว่า Mud Merilonite เป็นตัวที่ดูดซับความมันได้ดีกว่าตัว Kaolin นิดนึงก็จะมีความรุนแรงกว่านะครับทั้ง
2ตัวมีส่วนผสมของ salicylic acid เป็นส่วนผสมยอดฮิตในการช่วยเรื่องสิวเพราะว่าเขามีคุณสมบัติช่วยลดความมันแล้วก็ช่วยผลัดเซลล์ผิวไม่ให้เกิดการอุดตันนะครับอิงว่าก็เป็นแมสช่วยลดความมันชั่วคราวที่ดีทั้งคู่เลยเหมาะกับคนผิวมันที่ต้องการลดความมันแบบรวดเร็วนะครับก่อนไปออกงานสำคัญอะไรสักอย่างแต่ส่วนตัวเนี่ยอิงคงไม่ได้หวังผลเรื่องการรักษาสิวแบบจริงๆจังๆจากทั้ง2ตัวนี้เพราะอย่าลืมว่าแมสพวกนี้เนี่ยมันเป็นแมสใช้ชั่วคราวเท่านั้นนะครับทิ้งไว้บนผิว10นาทีแล้วก็ล้างออกใช้อาทิตย์ละแค่ 2-3 ครั้งอิงว่าทั้งส่วนผสมแล้วก็ความถี่ที่ต้องใช้เนี่ยมันไม่เพียงพอที่จะช่วยได้ทั้ง4ปัจจัยของการเกิดสิวแบบจริงๆจังๆซึ่งขอเตือนเอาไว้ว่าทั้ง2ตัวเนี่ยน้ำหอมค่อนข้างแรงด้วยนะครับและจริงๆเนี่ยความมั่นใจของอิงก็ลดลงไปถึงตาตุ่มเหมือนกันนะครับตอนที่เห็นรูป before after ของ Skintific ที่อิงมั่นใจเลยว่าเป็นรูปปลอมให้ดูจากเส้นผมเลยนะครับเห็นได้เลยว่าอยู่ที่เดิมในทั้ง2รูปเลยแผ่นแปะสิวรอยสิวเนี่ยอยู่จุดเดิมไม่ขยับแค่มีการรีทัชสิวเท่านั้นนะครับนี่คุณจะขายสกินแคร์หรือว่าขายคอส Photoshop โดยรวมมินคิดว่า2ตัวนี้เป็นสินค้ากระแสที่ไม่ได้ innovative มากเท่าไหร่แต่ว่าราคาดี packaging ดีนะครับแล้วก็ส่วนผสมก็โอเคถ้าเกิดคุณมีความคาดหวังที่สมเหตุสมผลไม่ได้หายเร็วหายไวหายเกลี้ยงแบบในรูปเมื่อกี้แน่นอนนะครับตัวต่อไปนะครับมีคน request ให้พูดถึงเยอะมากเลยนะครับก็คือตัว VT Cica Riddle Shot ราคาเนี่ยประมาณ 1,000 บาทต่อ50 ml นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่ hype มากดังมากขายดีมากทุกคนอวยว่าเลิศนะครับใช้แล้วผิวเนียนแบบ life changing รูขุมขนกระชับขึ้นนะครับ Let's investigate ตัวนี้เนี่ยเขาเป็นเซรั่มที่ใช้ spicules นะครับมันคืออะไร spicules เนี่ยมันคือโครงร่างของฟองน้ำทะเลนึกภาพบ้าน SpongeBob เอาเข้าเครื่องปั่นนะครับโดนบดโดนขยี้จนเป็นเศษผงแต่ถ้าเราซูมเข้าไปใกล้ๆเลยเนี่ยหน้าตาเขาเนี่ยจะเหมือนอาวุธทรมานนักโทษยุคกรุงศรีนิดหนึ่งนะครับมีงานวิจัยที่ทำบนสัตว์แล้วก็ผิวเทียมนะครับที่ชี้ว่า spicules เนี่ยเขาจะเจาะทะลุเข้าไปสร้างบาดแผลในกรอบป้องกันผิวของเราก็เลยอาจจะทำให้สารในสกินแคร์ต่างๆเนี่ยมันซึมเข้าไปในผิวผ่านแผลพวกนี้ได้ในทางการแพทย์เนี่ยเราเรียกสิ่งนี้ว่า delivery system หรือพูดง่ายๆว่าเป็นวิธีหนึ่งที่เราจะนำพาสารเข้าไปในผิวได้ดียิ่งขึ้นมีงานวิจัยที่ทำกับพวก peptides นะครับชี้ว่าตัว spicules เนี่ยมันอาจจะช่วยให้ส่วนผสมดีๆพวกนี้เนี่ยซึมเข้าผิวได้ดีใน Riddle Shot ตัวนี้เองเนี่ยเขาก็มี niacinamide แล้วก็สารสกัดจาก centella หรือว่า Cica นะครับที่เขาบอกว่ามันจะซึมได้ดีขึ้นผ่าน spicules พวกนี้แต่คำถามก็คือทำไม why บนโลกนี้เรายังมี delivery system ดีๆนำพาสารเข้าผิวไม่พออีกเหรอตัวที่ดีกว่านี้จริงๆมีงานวิจัยสนับสนุนเยอะกว่านี้นะครับแล้วที่สำคัญก็คือปลอดภัยกว่านี้จะ encapsulate ทำ liposome nano emulsion niosome microspheres มีอะไรให้เราเลือกเยอะมากๆทำไมเราต้องสร้างบาดแผลให้ผิวเจ็บสร้างเวรสร้างกรรมให้กันและกันโดยไม่จำเป็นขอแชร์จากมุมมองของพิษวิทยาหรือว่าศาสตร์ของการดูความปลอดภัยของสกินแคร์ละกันนะครับสิ่งที่จะบ่งบอกถึงความปลอดภัยของสกินแคร์เนี่ยมีอยู่2อย่างแรกคือระยะเวลาในการใช้และอย่างที่2ก็คือความแรงของส่วนผสมนั้นต่อผิวสมมติว่าเรามีเซรั่มอยู่2ตัวเซรั่มแวมไพร์ของ The Ordinary นะครับ AHA 30% บวก BHA 2% กับ VT Cica Riddle Shot ตัวนี้ทุกคนรู้ว่า The Ordinary เนี่ยใช้ส่วนผสมกรดผลัดเซลล์แรงมากๆถ้าเกิดผู้บริโภคตัดสินใจทิ้งเอาไว้บนผิวนานเกินเวลาที่แบรนด์กำหนดเนี่ยก็จะทำให้เกิดการระคายเคืองมากๆแต่อย่างน้อยๆเนี่ยผู้บริโภคไม่สามารถเปลี่ยนแปลงความแรงของส่วนผสมได้แบรนด์เขาให้ส่วนผสมมาเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับในขณะที่ตัวอย่าง VT Cica Riddle Shot ตัวนี้เนี่ยเขาใช้ส่วนผสม spicules ผลัดเซลล์ผิวได้แรงเหมือนกันนะครับตัวนี้เนี่ยการันตีเลยว่ารู้สึกยิบรู้สึกเจ็บแน่นอนอิงทาแล้วเจ็บไปทางหน้าเลยนะครับนอกจากผู้บริโภคสามารถทิ้งเอาไว้นานเท่าไหร่ก็ได้เหมือนกันเนี่ยแต่ยังมีโอกาสที่ผู้บริโภคจะเปลี่ยนแปลงความแรงของส่วนผสมนั้นโดยการถูแรงจนเกินไปด้วยเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ย spicules มันก็คือ physical exfoliation อย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นในมุมมองส่วนตัวของอิงเนี่ยขนาดเซรั่มแวมไพร์ของ The Ordinary ที่ขึ้นชื่อมากๆว่าแรงมากความเสี่ยงสูงสุดๆนะครับยังปลอดภัยต่อสาธารณชนมากกว่าตัว Riddle Shot ตัวนี้อีกและนี่ยังไม่ได้พูดถึงความเสี่ยงที่หมอผิวหนังแล้วก็นักพิษวิทยาบางคนเรสขึ้นมานะครับเรื่องของ silica granulomas นะครับหรือว่าการที่มีสิ่งแปลกปลอมไม่ย่อยสลายเนี่ยฝังอยู่ในร่างกายสามารถนำไปสู่การต่อต้านนะครับทำให้เกิดตุ่มอักเสบในระยะยาวได้ส่วนตัวเองว่าความเสี่ยงตรงนี้ค่อนข้างน้อยนะครับแต่ว่ามันก็เกิดได้ในทางทฤษฎีนะเพราะฉะนั้นคงไม่ต้องอธิบายเพิ่มเติมนะครับว่านี่คงไม่ใช่ผลิตภัณฑ์ที่อิงใช้เองคิดว่าเป็นญาติเกาหลีห่างๆของ St. Ives Apricot Scrub เลยแต่ถ้าคุณใช้แล้วชอบเห็นผลดีเนี่ยก็สามารถใช้ต่อได้นะครับอันนี้ก็เป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของอิงละกันต่อไปนะครับตัว Numbuzin No. 3 Super Glowing Essence ราคา686 บาทสำหรับ200 ml เป็นแบรนด์เกาหลีที่เพื่อนๆทุกคนก็อยากให้อิงพูดถึงมานานมากๆแล้วเช่นกันนี่ก็เพิ่งได้มีโอกาสออกไปซื้อมาแล้วก็ลองใช้นะครับก่อนอื่นเลยตัวนี้ได้รางวัลที่1สำหรับอิงยืน1ที่สุดตั้งแต่เคยรีวิวสกินแคร์มา4 ปีนะครับชนะเลิศเรื่อง
ingredient list ที่ยาวที่สุดยาวจนตอนทำสคริปต์ของคลิปนี้ให้คนตัดต่อเนี่ยช่องคอมเมนต์น่ะมันใส่ตัวอักษรไม่หมดนะครับบอกเลยว่าสงสารคนรวบรวม ingredient list ของตัวนี้มากยาวกว่านี้ก็เขียนนิยายแล้วนะครับส่วนผสมมันมีอะไรเยอะแยะมีสารสกัดหมักบ่มจากพืชแล้วก็แบคทีเรีย50ชนิดเป็นแกงจับฉ่ายที่ใช้ของในตู้เย็นจนหมดเกลี้ยงทางแบรนด์เคลมว่าส่วนผสมพวกนี้มันช่วยทำให้ผิวเนี่ยกระจ่างใสมากขึ้นซึ่งเขาใช้คอนเซปต์ของการหมักบ่มพืชต่างๆนะครับทำให้เกิด postbiotics เป็น area หนึ่งที่ค่อนข้างใหม่ในวงการสกินแคร์แต่ทางแบรนด์เขาก็ลงทุนวิจัยเองเลยนะครับผลชี้ว่าสามารถทำให้ผิวเนี่ยเปล่งปลั่งแล้วก็โกลว์ขึ้นหลังจาก2อาทิตย์แต่ผลนี้มาจากส่วนผสมพืชหมัก50ชนิดหรือไนซินามายด์ส่วนผสมผีบอกกันแน่ไม่มีทางรู้ได้เลยนะครับแต่ใดๆก็ตามส่วนตัวเนี่ยอิงเป็นคนที่ชอบคอนเซปต์ของส่วนผสมพืชหมักอยู่แล้วอิงว่ามันเป็น area ใหม่ที่น่าสนใจคือการที่เราเอาพืชมาผ่านกระบวนการพวกนี้เนี่ยมันทำให้สารออกฤทธิ์ในพืชเนี่ยมันเพิ่มสูงขึ้นอย่างน้อยๆเนี่ยก็ต้องมีสารต้านอนุมูลอิสระที่เพิ่มมากขึ้นแน่นอนถ้าสังเกตเนี่ยพวก counter brand แพงๆนะครับพวก SK2 Biotherm หรือว่า Estee Lauder เนี่ยเขาจะใช้กันแต่แบรนด์เกาหลีน้องใหม่แบบนี้เนี่ยเขาก็ทำให้คนส่วนใหญ่เอื้อมถึงเข้าถึงส่วนผสมพวกนี้ได้มากขึ้นนะครับแล้วเอาจริงๆว่าหลายๆครั้งเนี่ยให้ส่วนผสมพวกนี้มาครบเครื่องกว่าแล้วก็ดูดีกว่าด้วยซ้ำโดยรวมเองว่าก็เป็นโทนเนอร์ตัวหนึ่งที่ innovative พอสมควรเลยเนื้อสัมผัสก็ดีมากๆเลยนะครับเป็นน้ำหนึบๆที่ชุ่มชื้นมากๆมีกลิ่นเปรี้ยวๆตุ่ๆนิดนึงนะครับแต่ว่าเขาใส่น้ำหอมมาพยายามกลบค่อนข้างเยอะคนที่แพ้ก็ควรระวังนะครับและจริงๆแล้วเนี่ยส่วนผสมหลายตัวมากอย่าลืมว่าส่วนผสมยิ่งเยอะโอกาสการแพ้ก็ยิ่งเพิ่มสูงขึ้นใครที่มีผิวแพ้ง่ายเองแนะนำว่าให้ลองทำ patch test ก่อนนะครับนะครับเป็นยังไงกันบ้างแม่ค้า TikTok สร้างเรื่องอีกแล้วทุกวันนี้เองรู้สึกว่าแพลตฟอร์ม TikTok กลายเป็นสมรภูมิรบอย่างหนึ่งนะครับที่ทำให้ผู้บริโภคเนี่ยต้องใช้วิจารณญาณในการเลือกซื้อเยอะมากๆการเปลี่ยนแปลงมันต้องมาจากตรงไหนแน่นอนว่าหนึ่งเลยคือมาจากผู้ประกอบการที่ต้องมีจรรยาบรรณมากกว่านี้แต่ในฝั่งของผู้บริโภคเองก็ต้องใช้ความระมัดระวังแล้วก็ตั้งคำถามให้เยอะๆด้วยอิงเน้นเสมอนะครับว่าสกินแคร์ที่ดีเนี่ยหาได้ในทุกราคาแต่สกินแคร์ที่ไม่ดีก็หาได้ในทุกราคาเช่นกันโดยเฉพาะถ้าตัวไหนราคาถูกเกินไปดูแล้วแบบมันไม่มีทางเป็นไปได้อย่าตกเป็นเหยื่อของการตลาดพวกนี้ง่ายๆไม่ใช่ทุกคนหวังดีกับคุณเสมอนะครับถ้าเพื่อนๆทุกคนชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็แชร์ให้ด้วยนะครับอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กด notification bell ให้ด้วยนะครับมันก็จะมีความหมายมากๆเลยสำหรับอิงและเพื่อนๆทุกคนล่ะเคยช็อปออนไลน์แล้วเจอประสบการณ์อะไรแบบนี้กันบ้างไหมมาแชร์ให้ฟังกันหน่อยด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเช่นเคยที่อิงได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเพื่อนๆทุกคนแล้วไว้เราเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย